นี่คือที่ที่สิ่งของทั้งหลายมาตายกันความเสมอภาคครั้งสุดท้ายที่ไม่มีการแบ่งแยกใดๆพลาสติกกระดาษโลหะเสื้อผ้าแก้วเศษอาหารขี้ศพหมาซากเฟอร์นิเจอร์ซากศพของสิ่งของที่เคยมีประโยชน์ทั้งหลายทับถมรวมกันรวมเป็นกองภูเขาของสิ่งที่เราเรียกรวมๆกันว่าขยะท่ามกลางกลิ่นอับแห่งความตายขยะชิ้นน้อยๆชิ้นหนึ่งนอนคิดกับตัวเองผมยังไม่ควรมาอยู่ที่นี่ยังมีตั้งหลายอย่างที่อยากทำผมไม่ใช่ขยะผมไม่ใช่ขยะป่องน้อยคร่ำครวญกับตัวเองรอบๆตัวป่องน้อยเสียงขยะตัวอื่นๆพูดคุยกันโอ้ยเซ็งว่ะอีกตั้ง450 ปีเลยนะพลาสติกบ่นกับเพื่อนๆโอ้ยของตนนะยังดีนั่นของชาญนี่อยู่ไปตลอดกาลนี่ไม่สูญไปไหนเลยขวดแก้วตอบโชคดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวฉันอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวฉันก็ไปละกล่องกระดาษร่วมสนทนาป่องน้อยได้ยินทุกคนคุยกันเสียงในหัวก็ดังขึ้นเรื่อยๆไม่นะผมไม่อยากจมอยู่ที่นี่อีก200 ปีจะบ้าเหรอเกิดใหม่มาแล้วตั้งหลายครั้งรอดทุกรอบได้กลับมาทุกครั้งทำไมรอบนี้มันซวยแบบนี้มันจบที่นี่ไม่นะไม่ทำไมไม่แยกขยะทำไมไม่แยกขยะทำไมแยกขยะเมื่อเสียงคร่ำครวญที่ไม่มีใครฟังจบลงป่องน้อยค่อยๆปาดน้ำตาอลูมิเนียมจาก2 แก้มเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงผิดพลาดตรงไหนทำไมชีวิตของเขามาจบที่นี่ป่องน้อยนึกย้อนกลับไปเมื่อหลายชาติหลายภูมิก่อนมันก็100 กว่าปีมาแล้วแต่เขายังจำได้ราวกับเป็นเมื่อวานวันแรกที่เขาได้ลืมตาดูโลกในฐานะก้อนอลูมิเนียมเล็กๆก้อนหนึ่งชีวิตของป๋องความจำแรกของป๋องคือเมื่อเขาถูกขุดขึ้นมาจากดินพร้อมกับแร่ที่ชื่อว่าแร่บ็อกไซต์เพื่อนของเขาเป็นล้านเม็ดถูกกระแสไฟฟ้าช็อตจิกกระดือสกัดแยกออกมาจากบ็อกไซต์ก้อนอลูมิเนียมเป็นล้านก้อนถือกำเนิดเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันโอ้นี่หรือดาวโลกแอบเมนมันกันเนาะจริงๆแล้วในธรรมชาติมีแร่อลูมิเนียมแบบป๋องก็เยอะมากนะมากเป็นถึงอันดับ3ในเปลือกโลกเลยรองจากออกซิเจนและซิลิคอนเพราะฉะนั้นแล้วแร่อย่างป๋องเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้พิเศษอะไรเป็นแค่แร่ธรรมดาที่มีดาดเดือนทั่วไปเอ้าทำไมพี่พูดเงี้ยแต่แร่อลูมิเนียมแบบป๋องเนี่ยมักจะไปเกาะติดหนึบอยู่กับแร่ชนิดอื่นๆอย่างเช่นแร่บ็อกไซต์ต้องจับแยกออกมาซึ่งในการแยกนั้นใช้พลังงานเยอะมากต้องทำลายหน้าดินก็เยอะสำหรับอลูมิเนียม1 ตันต้องใช้แร่บ็อกไซต์ถึง4 ตันเลยด้วยกันการเกิดของเขาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะงั้นก็ถือว่ามีคุณค่าอยู่บ้างแล้วนะขอบคุณก็แล้วกันแต่พอเกิดมาแล้วชีวิตของป๋องน้อยก็มีสีสันเป็นอย่างมากป๋องจะเป็นอะไรก็ได้จะไปอยู่กับใครก็ได้ก่อนที่จะถูกส่งไปทำงานป๋องจะถูกจับคู่จะคู่กับพี่ทองแดงพี่แมกนีเซียมพี่โครเมียมหรือโลหะอื่นๆก็ได้ป๋องเนี่ยข้อดีที่สุดเลยก็คือเบาแล้วก็ทนนะไปรวมกับใครก็ช่วยเขาเก่งขึ้นป๋องเป็นได้หลายอย่างมากๆและป๋องก็เคยเป็นมาเกือบหมดแล้วคีโมเนาะอ้าวมึงแล้วเสียงก็แบบป๋องใช้ชีวิตมาหลายชีวิตเวียนว่ายตายเกิดในฐานะหนึ่งในโลหะที่มีความสัมพันธ์กับมนุษย์มากที่สุดป๋องเคยได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆในชีวิตหนึ่งป๋องได้ใช้ชีวิตอยู่กับความเร็วในฐานะแม็กรถยนต์พูดซิ่งอ่ะจากนั้นในอีกชีวิตหนึ่งป๋องก็ย้ายมาอยู่ในห้องครัวช่วยมนุษย์ทำกับข้าวอยู่ทุกวันโคตรแซ่บอ่ะและในอีกชีวิตก็เป็นมุงลวดเป็นรั้วกันยุงคอยป้องกันมนุษย์ในบ้านของพวกเขาโคตรเท่ครับและที่ป๋องกลับชาติมาเกิดได้บ่อยขนาดนี้นั่นก็เพราะอลูมิเนียมรีไซเคิลได้ 100% พอหมดชีวิตหนึ่งป๋องก็จะถูกจับเอามาหลอมรวมกับเพื่อนๆแล้วก็เกิดใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งป๋องจะเกิดใหม่กี่ครั้งก็ได้เพราะอลูมิเนียมรีไซเคิลได้ไม่รู้จบไม่จำกัดจำนวนครั้งการรีไซเคิลอลูมิเนียมมันเป็นบางอย่างที่ไม่ได้ยากแล้วก็ใช้พลังงานน้อยเป็นโลหะที่สามารถรีไซเคิลได้ไปตลอดไปเลย infinitely recyclable รีไซเคิลได้ไม่รู้จบและจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ
เวลาเอาป๋องมารีไซเคิลนั้นใช้พลังงานเพียงแค่ 5% เท่านั้นเมื่อเทียบกับการผลิตอลูมิเนียมใหม่ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้พลังงานเยอะมากๆแต่แน่นอนว่าในชาติภพภูมิอันหลากหลายและยาวนานของป๋องนั้นสิ่งที่ป๋องได้กลับชาติมาเป็นบ่อยที่สุดก็คือกระป๋องนั่นเองผมเคยเป็นมาหมดแล้วนะกระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำอัดลมกับกระป๋องกาแฟก็เป็นมาหมดแล้วนะป๋องชอบนะมันเร็วดีเกิดมาแป๊บเดียวก็หมดอายุไขแล้วถูกส่งกลับไปหลอมใหม่เรื่อยๆมันไม่ซ้ำไม่จำเจดีประเทศไทยผลิตกระป๋องปีละเท่าไหร่รู้ไหมรัวกล่อง 5,000 ล้านกระป๋องเท่ากับคนไทย70 ล้านคนต่อคนไทย1คนเราผลิตกระป๋องถึง70 ใบตอนเป็นกระป๋องเนี่ยมีเพื่อนเต็มไปหมดเลยแต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่เพื่อนเห็นอลูมิเนียมก้อนอื่นได้เป็นช้อนได้เป็นซ่อมบางทีเราก็อิจฉานะอยู่กันเป็นคู่แต่สุดท้ายยังไงเราก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ก้าวสู่ความสำเร็จสร้างพาสซีฟอินคัมมันไม่สำคัญว่าคุณจะล้มนานเท่าไหร่แต่สำคัญว่าคุณลุกขึ้นเร็วแค่ไหนก้าวต่อไปโดยชีวิตที่เต็มไปด้วยแพชชั่นสนใจคอร์สเชิญติดต่อได้หลังไมค์เลยนะครับแน่นอนกระป๋องมีเยอะแบบนี้ขยะอลูมิเนียมก็เยอะตามไปด้วยแต่สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับขยะอลูมิเนียมในไทยก็คือกว่า 85% เลยนะที่ถูกนำกลับมาใช้รีไซเคิลใหม่ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องวิชาการนิดนึงนะได้กระป๋องอลูมิเนียมในท้องตลาดเมื่อเทียบกับแพคเกจิ้งชนิดอื่นๆแล้วถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ของวัตถุดิบที่มาจากการรีไซเคิลสูงกว่าภาชนะชนิดอื่นเป็นอย่างมากในกระป๋องใบหนึ่งมีอลูมิเนียมรีไซเคิลผสมอยู่มากกว่า 70% ในขณะที่ในขวดแก้วมีแก้วรีไซเคิลผสมอยู่เพียงแค่ 20% กว่าๆและในขวดพลาสติกใสในประเทศไทยนั้นแทบไม่มีพลาสติกรีไซเคิลผสมอยู่เลยแต่อย่างไรก็ตามด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันการผลิตกระป๋องเราไม่สามารถใช้เพียงแค่อลูมิเนียมรีไซเคิลได้มันต้องมีการผสมอลูมิเนียมขุดใหม่เข้าไปด้วยซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าการขุดอลูมิเนียมใหม่นั้นใช้พลังงานเยอะมากดังนั้นถ้าเราลองเทียบกันดูระหว่างกระป๋องซึ่งมาจากอลูมิเนียมขุดใหม่ทั้งหมดกับขวดพลาสติกซึ่งผลิตมาจากพลาสติกผลิตใหม่ทั้งหมดกระป๋องอลูมิเนียมก็จะใช้พลังงานในการผลิตมากกว่าเยอะแต่ยิ่งเราสามารถเก็บอลูมิเนียมมารีไซเคิลได้มากขึ้นเท่าไหร่การใช้พลังงานต่อกระป๋องก็จะยิ่งลดน้อยลงไปเรื่อยๆเข้าใจไหมเข้าใจแล้วจบยังยังนอกจากนั้นเวลารีไซเคิลกระป๋องมันยังง่ายกว่าการรีไซเคิลวัสดุชนิดอื่นเราไม่ต้องมาดังแยกชิ้นส่วนแยกประเภทเหมือนกับพลาสติกไม่ต้องมาแยกสีเหมือนกับขวดแก้วกระป๋องทุกกระป๋องเป็นโมโนแมททีเรียลหรือเป็นวัสดุประเภทเดียวเอาไปรีไซเคิลรวมกันได้เลยลดขั้นตอนไปได้เยอะแล้วตรงฝาให้เขาเอาไปทำขาเทียมไม่ใช่เหรอ ตรงฝาเนี่ยก็ไม่ต้องแยกรีไซเคิลรวมกันไปได้เลยส่วนเรื่องขาเทียมปัจจุบันนี้เขามีการพัฒนาวัสดุใหม่ๆซึ่งมีคุณภาพสูงกว่าอลูมิเนียมรีไซเคิลขึ้นมาแทนที่เรียบร้อยแล้วทำให้การใช้ฝาของกระป๋องอลูมิเนียมนั้นมีความจำเป็นน้อยลงไปเยอะก็ดีโดนดึงฝาที่อะไรมันแอบเจ็บนิดๆทุกทีสรุปแล้วอลูมิเนียมรีไซเคิลได้เยอะกว่าง่ายกว่าและไม่ต้องแยกประเภทและที่สำคัญก็คือสามารถวนซ้ำกลับมาเป็นกระป๋องได้ไม่รู้จบจะลูปกลับมากี่ครั้งก็ได้ซึ่งนั่นแปลว่าน้ำกระป๋องที่คุณเพิ่งดื่มไปอาจจะมาจากอลูมิเนียมที่ถูกขุดขึ้นมาตั้งแต่คุณตาคุณยังหนุ่มก็ได้โอ้โหมันช่างแสนมหัศจรรย์จริงๆงั้นจะว่าไปเนี่ยผมเองก็แก่แล้วเหมือนกันเนาะแต่ก็ยังรู้สึกเด็กอยู่เลยเพราะกลับมาแต่ละรอบเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆให้เรียนรู้ตลอดเลยอลูมิเนียมเนี่ยมีตั้งหลายเกรดนะใช้ได้ตั้งแต่เป็นตัวนำไฟฟ้าผลิตโครงสร้างตึกไปยันเป็นยานอวกาศเลยจนถึงตอนนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่เคยลองตั้งหลายอย่างเลยนะด้วยประโยชน์ของอลูมิเนียมทำให้ขยะอลูมิเนียมมีราคาดื้อมากซึ่งนั่นแปลว่าถ้าแยกทิ้งไว้หน้าบ้านยังไงก็มีคนเก็บไปขายเพราะว่าเป็นเงินทั้งนั้นถ้าผมเอากระป๋องมา100 กิโลผมสามารถหลอมได้ทั้งหมดเลย 100% ถ้าเราลองเทียบกับเศษพลาสติกหรือขยะพลาสติกการพลาสติกมันต้องคัดแยกทุกประเภทของพลาสติกเพื่อจะมารีไซเคิลได้ถ้าปนกันแล้วไม่สามารถไปวนกลับมาเป็นรีไซเคิลพลาสติกใหม่ได้ถ้าผู้บริโภครักธรรมชาติจริงๆเขาก็จะเลือกใช้กระป๋องอลูมิเนียมแทนขวดพลาสติกหรือขวดแก้วเน้นในการคัดแยกขยะของเขาไม่เอาพลาสติกไปรวมกับกระป๋องอลูมิเนียมจริงๆแล้วตอนรีไซเคิลเนี่ยผมชอบมากเลยนะมันดี
เจ็บนิดหน่อยแต่ว่าสะใจ เหรอยังไงอะ ตามมาคือตอนแรกผมถูกบีบอัดกับกระป๋องอื่นๆกลายเป็นก้อนสี่เหลี่ยมที่แน่นมากๆจากนั้นผมจะถูกโยนลงไปในเครื่องสับถูกเขมือบโดยเครื่องจักรจนกลายเป็นชิ้นเล็กๆที่กรุบกรอบสะใจและหลังจากนั้นก็จะถูกคัดแยกและเอาไปเผาเพื่อให้สีที่ติดมาลอกออกให้หมดจากนั้นก็เอาแท่งอลูมิเนียมหลายๆแท่งไปหลอมรวมกันในเตาใหญ่ๆที่ร้อนมากๆออกมาเป็นอลูมิเนียมแท่งใหญ่มากที่เขาเรียกว่าอลูมิเนียมสแลบแล้วจากนั้นก็ต้องทำให้เป็นแผ่นบางๆซึ่งนี่เป็นขั้นตอนที่ป๋องชอบที่สุดเลยนะ ทำยังไงอะเอาไปเฉือนเอาเหรอ เปล่าเอาไปรีดจ้ามันเหมือนรีดแป้งเลยอย่างแรกคือทำให้อลูมิเนียมสแลบร้อนก่อนแล้วก็เอาขึ้นสายพานเลื่อนผ่านลูกกลิ้งไปมาหลายๆรอบจนแท่งอลูมิเนียมค่อยๆบางลงแล้วก็ยาวขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายบางเฉียบกลายเป็นแผ่นอลูมิเนียมจากนั้นก็ไปแต่งพื้นผิวแล้วก็ม้วนใส่แกนแล้วก็ถือว่าเสร็จแล้วอลูมิเนียมคอยล์พร้อมขายให้โรงงานเอาไปสร้างผลิตภัณฑ์ต่อได้เลยเจ็บคอเอาน้ำไหมอนาคตแห่งอลูมิเนียมนอกจากจะเจ๋งอยู่แล้วในอนาคตอาจจะเจ๋งยิ่งกว่านี้ด้วยความเบาหวิวสุดสยิวของอลูมิเนียมนี่อาจจะเป็นวัสดุในอนาคตของยานพาหนะที่โจทย์ที่สำคัญที่สุดก็คือการประหยัดพลังงานไม่ใช่ไปฟังจากคิวพิธีกรที่ถ่ายมาแล้วไม่ได้ใช้จะทิ้งก็เสียดายก็เลยขอมาแปะไว้ตอนท้ายก็แล้วกันคือข้อดีอย่างหนึ่งของอลูมิเนียมคือน้ำหนักมันเบามากนะครับเบากว่าทองแดงและเหล็กเนี่ยประมาณ3เท่านะครับอันนี้ยกสบายๆเลยมือเดียวทำให้อนาคตในการผลิตรถยนต์นะครับซึ่งโจทย์อย่างหนึ่งก็คือทำยังไงให้ลดน้ำหนักเบามากยิ่งขึ้นเพื่อประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งลดพลังงานไฟฟ้าเนี่ยการเอาอลูมิเนียมมาใช้เป็นชิ้นส่วนลดก็เลยน่าจะเป็นคำตอบหนึ่งนะครับหลายบริษัทเริ่มเอาวัสดุอลูมิเนียมนะครับซึ่งมีประโยชน์แล้วก็มีข้อดีเนี่ยคือเรื่องของน้ำหนักเบาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถไฟฟ้าที่จะมาในปัจจุบันนะครับเรามองว่าmaterial ตัวนี้เนี่ยเป็น material ที่ไม่มี waste ที่ออกไปสร้างหรือขยะที่ออกไปสร้างมลภาวะให้กับสภาพแวดล้อมเลยเพราะว่าขยะทุกอย่างที่ออกจากการผลิตเนี่ยเราสามารถเอามารีไซเคิลได้ทั้งหมดถ้าเทียบกับวัสดุอย่างอื่นการเศษขยะที่ออกจากรายการผลิตเนี่ยมันจะคือขยะแต่อลูมิเนียมแล้วมันสามารถเอามารีไซเคิลได้ 100% เพราะฉะนั้นป๋องจึงไม่ควรมาอยู่ที่นี่ป๋องควรจะได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งและอีกครั้งและอีกครั้งโลดแล่นผ่านการเวลาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ป๋องควรจะได้เป็นเอาเข้าจริงๆมองไปรอบๆสิไม่ว่าขยะประเภทไหนก็ไม่ควรมาจบที่นี่ทั้งสิ้นทุกๆอย่างเคยมีประโยชน์ทั้งนั้นและทุกอย่างสามารถกลับไปมีประโยชน์ได้อีกทั้งเอาไปใช้เป็นพลังงานทั้งเอากลับไปรีไซเคิลเอากลับไปเป็นวัตถุดิบเพราะไม่มีการแยกไม่มีการจัดการที่ถูกต้องตอนนี้สิ่งที่พวกเขาเป็นได้ก็เพียงแค่ขยะเท่านั้นเองไม่เป็นไรหรอกครับพี่ผู้บรรยายผมคงต้องรับชะตากรรมแล้วล่ะการแยกขยะคงยากเกินไปจริงๆสำหรับประเทศนี้ฝากบอกแม่ด้วยว่าผมพยายามแล้วฝากบอกพ่อด้วยว่าผมเป็นเด็กดีผมทำเต็มที่แล้วนะขอให้พ่อแม่มีชีวิตต่อไปเพื่อผมด้วยฝากบอกทุกคนด้วยว่าผมรักผมรักพี่NKมากฝากบอกพ่อกับแม่ช่วยเก็บโปสเตอร์น้องๆไว้ให้ด้วยเผื่อชาติพบหน้ามีจริงจะได้มีบุญมาแปะห้องนอน5 ใบสุดท้ายนี้ฝากบอกทุกคนด้วยว่าผมรักนักเรียนช่วงนี้ชื้นมากราขึ้นเลยดีนะที่เป็นข้างขวาข้างเดียวไม่ได้เป็นข้างซ้ายด้วยวันก่อนเพื่อนก็แนะนำให้ไปหาหมอคนหนึ่งนะชีวิตของป๋องคุโนเซกัตสึและจากนั้นวิญญาณของป๋องก็ได้เวียนว่ายตายเกิดไปสู่ภูมิภพใหม่
จากกระป๋องสู่กระป๋อง จากอลูสู่อลู จากป๋องน้อยเสียงแหลมหน้าถีบสู่การเป็นพรีเซนเตอร์โครงการอลูมิเนียมลูป อลูมิเนียมลูปขอเสนอ นายป๋องของชาวโลก ตอนขยะที่ไม่ต้องกำจัด สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนายป๋องกันอีกครั้ง รู้ไหมครับว่า ในแต่ละวันคนหนึ่งคนสร้างขยะได้ถึง 1.1 กิโลกรัมนี่แค่คนเดียวนะครับ แล้วลองนึกดูสิว่า ถ้าคนทั้งประเทศล่ะ จะขนาดไหน ใช่แล้วมันมหาศาลมาก ขยะของคนไทยทั้งประเทศรวมกันมากถึง 73,560 ตันต่อวัน และแต่ละวันประเทศไทยต้องกำจัดขยะเหล่านี้เป็นจำนวนมหาศาลแถมยังสิ้นเปลืองพลังงานและเงินเป็นอย่างมาก แต่หากเป็นขยะที่เกิดจากกระป๋องอลูมิเนียมก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานในการกำจัดเพราะสามารถรีไซเคิลแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้แบบไม่เสียคุณภาพแม้แต่นิดเดียวแถมยังประหยัดพลังงานถึง 95% เมื่อเทียบกับการถลุงแร่ใหม่อีกด้วยแบบนี้ก็อาจพูดได้ว่าอลูมิเนียมไม่ได้เป็นขยะมันแค่แปลงร่างได้จากบรรจุภัณฑ์ถูกแยกย่อยเป็นเศษเป็นชิ้นแล้วกลับมารวมตัวกันเป็นกระป๋องใหม่ว้าวนี่แหละ Zero Waste ของจริงมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอลูมิเนียมลูปบรรจุภัณฑ์ที่รีไซเคิลได้แบบ 100% ให้กลับมาเป็นกระป๋องได้ใหม่อีกเรื่อยๆไม่มีวันจบแค่เลือกใช้กระป๋องอลูมิเนียมที่มีสัญลักษณ์อลูมิเนียมลูปเมื่อดื่มเสร็จแล้วอย่าลืมทิ้งลงในถังขยะรีไซเคิลด้วยนะครับถ้าใครทำได้ครบทุกข้อก็สุดยอดไปเลยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ